สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับก็จะแสดงการรวม2 p a พาร t i ิชันเป็นพาร t i t i o n เดียวโดยจะอธิบายแบบเร็วๆนะครับโดยในตัวอย่างนี้ก็จะรวม drive E กับ drive G เข้าเป็นพาร t i t i o n เดียวนะครับก็คลิกเมาส์ขวาที่ drive E จากนั้นก็คลิกไปที่ merge แล้วก็ไปติ๊กถูกเลือก drive G ที่อยู่ติดกัน,นครับจานั้นก็เลือกไปที่ merge partition t o ครับก็เลือกไปที่ e จากนั้นก็คลิกปุ่ม ok แล้วก็คลิกไปที่ execute ครับแล้วคลิก apply จากนั้นก็รอสักครู่เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็คลิกปุ่ม finish ตอนนี้นะครับสอง r t i t i o n ก็เหลือ partition เดียวก็คือ Drive E เมื่อเปิดมาที่ Explorer นะครับก็จะพบกับ Drive E เท่านั้นนะครับโดยที่ไม่มี Drive G แล้วเพราะว่ารวมพื้นที่ Drive E กับ Drive G มาเป็น Drive E Drive เดียวนะครับ